สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับทีมงานสัมปปิฟิชชิ่งหมายเดิมครับหมายเดิมครั้งที่แล้วเรามาดึกไปหน่อยวันนี้มาแก้มือนะครับหมายเดิมกับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับกับทีมงานสัมปปิฟิชชิ่งนะครับผ่านช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าลื่นเรืองน้อยคอยตามเพลงนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมวันนี้จะเป็นยังไงติดตามชมนะครับไปเจอครับวันนี้เหมือนเดิมครับทีมงานครับผมกับเสียโอ๊ตครับเสียโอ๊ตสวัสดีครับเสียโอ๊ตบายบายนะเสียโอ๊ตสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับสุดยอดครับผมวันนี้ดูเหยื่อครับดูเหยื่อก่อนเหยื่อเป็นอะไรครับเสียโอ๊ตวันนี้แนะนำเหยื่อหน่อยเป็นยูโรคัสตาร์ดเค้กยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับใส่อะไรบ้างวะเนี่ยนี่เป็นลำอ่อนนะครับผสมกับสูตรของเสียโอ๊ตนะครับเขาไม่บอกนะครับตอนนี้เขาบอกไม่ดูครับไม่ได้นะวันนี้เป้าหมายเราปลาอะไรครับสวายครับสวายมาแก้มือเราอยู่ห่างจากวัดประมาณ40 โล 40 เมตรนี่หากินใกล้แถววัดอีกแล้วเหรอกินปลาวัดเหรอมันห่างจากวัด40 เมตรวันนี้ความมั่นใจเท่าไหร่ครับผมโอ้ยิ่งผมเรียกว่ามั่นใจครับผมวันนี้เต็มร้อยนะยิ่งกว่า100ครับสวาย10 โลแน่นอนเพราะมันใกล้วัดไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามกันยาวๆนะครับนั่นหมายนะครับใกล้ชุมชนพอสมควรเป็นเขาเรียกคลองน้ำนะครับต่อจากเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับผมโอ้มันน้อยกินเกลือเลยครับโอ้มันน้อยพอได้ดินวิดีโอส่วนโอ้นะความสุขมันอยู่ที่ตรงนี้ลูกผู้ชายศรัทธาอยู่ที่ไหนความสุขอยู่ที่นั่นมาแล้วโอนมาแล้วมัดหมดวัดแล้วครับโอนมาแล้วโอนมาแล้วเดี๋ยวนะโอเคครับเดี๋ยวช่วยกันเยี่ยมสถานการณ์ครับผมใจเรามันสู้ไงฝนตกฝนสาดนะครับตอนนี้ปลากำลังเข้าใช่ไหมฝนสาดแต่ห่างนะเนี่ยกี้ตัวใหญ่ที่หลุดไปเนี่ยปลาโอ้โหเราก็จำใจต้องปล่อยนะกิโลน่าจะ15ครับวันนี้บรรยากาศไอ้ตัวที่หลุดไปนี่น่าจะ15เนี่ยต้องหลบใต้สะพานนะวันนี้ศรัทธานะวันนี้เรามีศรัทธานะสู้ครับสู้ดูบรรยากาศครับฝนตกทำไมมันจางก็ไม่รู้ได้น้องเขามาช่วยคนหนึ่งนะครับ